Rest in peace หลับให้สบายนะพ่อดาราหนุ่มอาลัยทั้งน้ำตาคุณพ่อเสียชีวิตแล้วขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโพทองคำของนักแสดงหนุ่มแชมป์ชนาธิปทีล่าสุดได้สูญเสียคุณพ่อปริญญาโพทองคำไปตลอดกาลหลังป่วยมานานหลายปีโดยแชมป์ชนาธิปได้แจ้งข่าวเศร้าผ่านไอจีพร้อมระบุข้อความว่าหลับให้สบายนะพ่อไม่ต้องทรมานแล้วนะเป็นคำพูดที่พิมพ์ทั้งน้ำตาการที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของแชมป์วันที่2เดือน5 2567เวลา 20:16 นคุณพ่อปริญญาโพทองคำได้จากพวกเราไปอย่างสงบหลับให้สบายนะพ่อไม่ต้องห่วงทางนี้พวกเราจะใช้กันต่ออย่างมีความสุขเหมือนที่เคยเป็นมาตลอดสำหรับกำหนดการต่างๆอยู่ในภาพถัดไปนะครับทางวัดขอความกรุณางดรับพวงหรีดนะครับทั้งนี้วันที่3พฤษภาคม2567เวลา 16:30 นจะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดชนรประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงณศาลาจาตุมิรินทะจังหวัดนนทบุรีสวดอภิธรรมถึงวันที่5พฤษภาคมและพิธีชาปนกิจวันจันทร์ที่6พฤษภาคม2567ยังไงทางทีมข่าวต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อปริญญาโพทองคำมาณที่นี้ด้วยค่ะ